สมุทัยรากเหง้าแห่งทุกข์คือตัณหาคำสอนสำคัญของพระพุทธเจ้าที่เปิดเผยความจริงของชีวิตไว้ชัดเจนที่สุดคืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการหนึ่งในนั้นคือสมุทัยต้นเหตุแห่งทุกข์พระองค์ตรัสไว้ว่าสมุทัยหรือเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหาความอยากความทยานอยากความยึดมั่นถือมั่นตัณหาแปลตามปัวว่าความอยากอันกระหายคือสภาพของจิตที่ดิ้นรนอยากได้อยากมีอยากเป็นหรืออยากไม่ให้มีไม่ให้เป็นมันเป็นเหมือนไฟที่คอยเผาใจอยู่เงียบๆแม้สิ่งที่เราปรารถนาจะได้มาแล้วความอยากก็ไม่ยอมหยุดเพราะมันจะปรุงแต่งต่อว่าอยากได้อีกอยากให้ดีกว่านี้อยากให้คงอยู่ตลอดไปพระพุทธเจ้าตรัสจำแนกตัณหาไว้3ประเภท 1. กามตัณหาความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลิน 2. ภวตัณหาความอยากเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอยากเป็นคนสำเร็จอยากเป็นผู้มีชื่อเสียง 3. วิภวตัณหาความอยากไม่เป็นอยากหนีอยากหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ไม่ชอบทั้ง3อย่างนี้คือเชื้อเพลิงแห่งทุกข์เมื่อยังมีเชื้อเพลิงตัณหาก็ยังเผาไหม้และตราบใดที่ใจยังไม่เห็นตามความจริงทุกข์ก็ยังไม่ดับลองพิจารณาดูในชีวิตประจำวันของเราทำงานก็เพราะอยากได้ผลตอบแทนเราคบคนก็เพราะอยากได้ความรักความยอมรับเรากลัวการสูญเสียก็เพราะอยากให้สิ่งต่างๆคงอยู่นี่คือรูปแบบของตัณหาที่แฝงอยู่ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัวตัณหาเหมือนเงามันตามใจเราไปทุกที่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันเราก็จะวิ่งตามมันทั้งชีวิตและเมื่อสิ่งที่อยากได้ไม่ได้มาก็เกิดโทสะคือความขัดเคืองเมื่อได้มาแล้วกลัวเสียไปก็เกิดโมหะคือความหลงทั้ง3อย่างนี้คือวงจรของทุกข์ที่หมุนเวียนไม่รู้จบแล้วเราจะรู้เท่าทันตัณหาได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่สติและปัญญาสติคือการระลึกรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะรู้ว่าขณะนี้ใจเรากำลังอยากพูดอยากได้อยากหนีหรืออยากให้เป็นอย่างใจแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องผลักไสเพียงแต่เห็นมันตรงๆด้วยความรู้ตัวเมื่อมีสติจิตจะเริ่มไม่อินกับความอยากไม่ต้องรีบทำตามไม่ต้องรีบผลักมันออกเพียงรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปจากนั้นให้ใช้ปัญญาพิจารณาต่อว่าความอยากนี้มันเที่ยงไหมได้ตามอยากแล้วมันสุขจริงไหมหรือสุขแค่ชั่วคราวสิ่งที่อยากได้มันคงอยู่ได้ตลอดหรือเปล่าเมื่อปัญญาเห็นตามความจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนความอยากก็เริ่มคลายใจเริ่มเบาและความทุกข์ก็เริ่มดับโดยธรรมชาติการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นเมื่ออยากกินของอร่อยให้รู้ว่าตอนนี้มีความอยากเกิดขึ้นเมื่ออยากพูดอยากโต้เถียงให้รู้ว่าตัณหากำลังทำงานไม่ต้องด่วนทำตามแค่รู้รอสังเกตเพียงเท่านี้ใจก็เริ่มเป็นอิสระจากอำนาจของตัณหาแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ดับความอยากด้วยการบังคับแต่สอนให้เห็นความอยากตามความเป็นจริงเริ่มต้นจากฝึกสติให้ระลึกรู้อยู่กับกายก่อนแล้วค่อยสังเกตจิตคอยเฉลือมดูจิตจึงจะค่อยๆเห็นจิตเมื่อเห็นจิตชัดความอยากจะดับไปเองเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีเชื้อย่อมมอดดับตามธรรมชาติสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่าทุกข์ไม่ได้มาจากโลกภายนอกแต่มาจากใจที่ยังมีตัณหาเป็นเจ้าของเมื่อเราเห็นรากเหง้าแห่งทุกข์ได้ชัดเราก็เริ่มถอนรากนั้นออกได้ทีละน้อยและเมื่อไม่มีเชื้อแห่งทุกข์ใจก็สงบเย็นและเป็นอิสระนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของนิพพานในใจไม่ต้องกลัวตัณหาแค่รู้เท่าทันมันทุกครั้งที่เราเผลอไปทุกข์จะเกิดทุกครั้งที่เรารู้ทันทุกข์ก็ดับไปชั่วขณะหนึ่งเสมอถ้าเรามีสติรู้สึกตัวรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดได้มากเท่าไหร่ทุกข์ก็ดับไปมากเท่านั้น
ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ